มาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ได้มีกะทิป๊าดเฮ็ดเองเด้นี่มีกะทิข้นๆเลยครับโอ้ยหล่นถาดเลยจ้ะโอ้ยทุกคนแซ่บมีกะทิยังคือบ่มีผักอ้าวมีจ้าโอ้ยมันไม่มองว่างพี่น้องผักแก้มค่อยอลังการอยู่แล้วจ้าบักพริกจีกับมี่บ่เป็นบักพริกจีบริจีมากพี่น้องนี่ปีค่อยกินเป็นหัวไปเลยจ้าเอาคือบ่มีพริกทอดว้ายบ่ให้ขาดเด้อพริกทอดกับมี่นี่กินแก้มกันไปเลยไปเด้อพี่น้องแสบๆน้ำกันมีกะทิสูตรหม่วงข่อยเองโอ้ยแสบๆน้ำตาลจ้าแซ่บครับพริกทอดคือที่หนึ่งพี่น้องถั่วงอกมีกะทิสูตรคอยใส่กระดูกหมูน้ำเด้ออาจจะต่างกับทางภาคอีสานเนาะอีสานเขาจะเฮ็ดหวานๆแล้วกันใส่ถั่วหาผักขึ้นมาแกมมันไม่มีหมองว่างไปหรอกใส่เลือดมันนั่นไปเด้อจ้ะแสบๆน้ำกันจับ
อันนี้มันก็กินได้แต่มันแข็งแซ่บฝาดบางบอลมันก็เฮ็ดบ่คือกันพี่น้องทำไม่เหมือนกันอันนี้คือสูตรมั่วสูตรมั่วของค่อยเองเผ็ดไปครับสวงวัดดีตัวกินเผ็ดกินก่อนไปเด้อพี่น้องเด้อเอ็มแล้วจ้ะขอบคุณนะที่เขามารับชมและติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ข้างล่างไปเป็นไงเด้อบ๊ายบาย